ในช่วงเวลาที่วงการโบราณคดีกำลังคึกคักจากการค้นพบสถานที่สำคัญมากมายทั่วโลกกุนุงปาดังแหล่งโบราณคดีขนาดใหญ่ในอินเดียกลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งทางวิชาการครั้งใหญ่เมื่อทีมนักวิจัยอ้างว่าพบหลักฐานที่ชี้ว่าที่นี่อาจจะเป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอายุย้อนไปถึง 25,000 ปีเก่ากว่าพีระมิดโจเซอร์ในอียิปต์หลายเท่าตัวซึ่งการค้นพบครั้งนี้นั้นไม่เพียงสั่นสะเทือนวงการโบราณคดีเท่านั้นแต่ยังนำไปสู่การถกเถียงถึงความน่าเชื่อถือของงานวิจัยและการตรวจสอบความถูกต้องทางวิชาการในยุคที่ข้อมูลแพร่กระจายอย่างรวดเร็วผ่านสื่อสังคมออนไลน์ติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้ได้ในกุนุงปาดังพีระมิดโบราณหรือจินตนาการที่เกินจริงอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ Clarity Japan Ginkgo biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulyoutube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. กูนุงปาดังการค้นพบครั้งสำคัญกูนุงปาดังอยู่ในเขตชวาตะวันตกประเทศอินโดนีเซียเป็นมากกว่าแค่ภูเขาธรรมดาทั่วไปแหล่งโบราณคดีขนาดใหญ่แห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากเมืองจานูราว30กิโลเมตรและห่างจากกรุงจาการ์ตาประมาณ90กิโลเมตรโดดเด่นด้วยโครงสร้างหินขนาดใหญ่ที่เรียงตัวในรูปแบบที่ซับซ้อนความสนใจในกูนุงปาดังเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ยุคอาณานิคมดัชในช่วงทศวรรษที่ 1910 เมื่อนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีชาวดัชเริ่มสังเกตเห็นความพิเศษของหินขนาดใหญ่ที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบอย่างไรก็ตามจากการศึกษาอย่างจริงจังเพิ่งเริ่มขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 เมื่อสถาบันทางโบราณคดีของอินโดนีเซียเริ่มเติบโตและมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 นักโบราณคดีชาวอินโดนีเซียได้ทำการสำรวจเบื้องต้นพบว่าพื้นที่นี้มีโครงสร้างแบบขั้นบันไดขนาดใหญ่ที่สร้างจากหินภูเขาไฟชนิดแอนดีไซต์ซึ่งเป็นหินที่มีความแข็งแรงสูงบางก้อนมีน้ำหนักหลายตันและก้อนที่ใหญ่ที่สุดนั้นมีความยาวถึง 7 เมตรน้ำหนักกว่า 40 ตันซึ่งการค้นพบนี้ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับสถานที่แห่งนี้มากขึ้นเพราะยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าผู้คนในอดีตนั้นสามารถเคลื่อนย้ายและจัดวางหินขนาดมหึมาเหล่านี้ได้อย่างไร 2. ความเชื่อมโยงของอารยธรรมโบราณเมื่อพูดถึงโครงสร้างหินขนาดใหญ่ในอดีตหลายคนอาจนึกถึงซักเซวาแมนป้อมปราการอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่เหนือเมืองคุสโกอดีตเมืองหลวงของอาณาจักรอินคาโครงสร้างอันน่าทึ่งนี้ประกอบไปด้วยหินขนาดมหึมาที่ถูกตัดและวางซ้อนกันอย่างแนบสนิทจนแม้แต่ใบมีดนั้นก็ไม่สามารถสอดเข้าไปในรอยต่อได้หินบางก้อนมีน้ำหนักมากถึง200ตันในขณะเดียวกันทางฝั่งอเมริกากลางอารยธรรมโอเมกก็ทิ้งปริศนาไว้ในรูปแบบของศีรษะหินยักษ์ที่มีน้ำหนักหลายตันแกะสลักอย่างประณีตด้วยใบหน้าที่มีลักษณะเฉพาะสวมเครื่องประดับศีรษะคล้ายหมวกกันน็อกที่ไม่เคยพบหลักฐานของตัวหมวกจริงเลยเช่นเดียวกับที่ไม่เคยพบมงกุฎของฟาโรห์แห่งอียิปต์โบราณความคล้ายคลึงของเทคนิคการก่อสร้างและการเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่ในแต่ละวัฒนธรรมนำไปสู่ทฤษฎีที่ว่าอาจจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างอารยธรรมโบราณข้ามทวีปหรืออาจจะมีอารยธรรมที่เก่าแก่กว่านั้นเป็นต้นกำเนิดของความรู้เหล่านี้แม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมายืนยันแต่ความคล้ายคลึงเหล่านี้ก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงที่น่าสนใจในวงการโบราณคดีในบริบทนี้การค้นพบที่กูนุงปาดังจึงยิ่งทวีความสำคัญเพราะหากสามารถพิสูจน์ได้ว่าที่นี่คือโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นจริงและมีอายุย้อนไปถึง 25,000 ปีมันจะกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณอย่างสิ้นเชิง 3. การศึกษาของแดนนี่ฮิวแมนและข้อสรุปที่น่าตื่นเต้นจุดเปลี่ยนสำคัญของการศึกษากูนุงปาดังเกิดขึ้นในปี 2010 เมื่อดร.แอนนี่ฮิวแมนนาตาจายานักธรณีวิทยาจากสถาบันวิทยาศาสตร์อินโดนีเซียเริ่มให้ความสนใจกับรูปแบบทางธรณีวิทยาที่ไม่ธรรมดาของพื้นที่แห่งนี้การศึกษาของเขาได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ทั้งเรดาร์อย่างใต้พื้นการตรวจวัดคลื่นไหวสะเทือนและการหาอายุด้วยคาร์บอน 14 เพื่อสำรวจโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวดินผ
ลการศึกษาเบื้องต้นในช่วงปี 2011 ถึง 2012 ระบุว่าชั้นบนสุดที่มองเห็นได้ของโครงสร้างมีอายุระหว่าง 500 ถึง 1,500 ปี ซึ่งสอดคล้องกับอายุของแหล่งโบราณคดีอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เรื่องราวกลับพลิกผันในปี 2013 เมื่อการตรวจสอบชั้นที่ลึกลงไปบ่งชี้ว่าอาจจะมีอายุย้อนไปถึง 9,000 ปีก่อนคริสตกาลและอาจจะเก่าแก่ถึง 20,000 ปีก่อนคริสตกาลและยิ่งไปกว่านั้นในปี 2014 ทีมวิจัยยังค้นพบร่องรอยของโครงสร้างและห้องโถงที่มนุษย์สร้างขึ้นใต้ภูเขาการค้นพบนี้ไม่เพียงท้าทายความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มนุษย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นแต่ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวอินโดนีเซียจนนำไปสู่การสนับสนุนจากรัฐบาลในการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์โบราณของประเทศอย่างจริงจังทีมวิจัยเชื่อว่าหากข้อสรุปนี้เป็นความจริงจะหมายความว่าต้องมีสังคมที่มีความก้าวหน้าในการก่อสร้างอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนที่เราเคยคิดไว้มากมาย 4. ข้อโต้แย้งจนนำไปสู่การถอนบทความไม่ถึงเดือนหลังจากที่งานวิจัยของดร. แดนนี่ฮิวแมนและคณะถูกตีพิมพ์ในวารสาร Archaeological Prospection เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิชาการทั่วโลกก็ดังขึ้นอย่างกว้างขวางหนึ่งในข้อวิจารณ์ที่น่าสนใจปรากฏในเว็บไซต์วรรณคดีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับการที่นักวิทยาศาสตร์หาอายุของดินใต้หอไอเฟลแล้วสรุปว่าหอไอเฟลนั้นมีอายุ 20,000 ปีดร. บิล ฟาเล่จากมหาวิทยาลัย Southern Connecticut State ชี้ให้เห็นว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่แสดงถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่กุนุงปาดังในช่วงยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายหรือประมาณ 115,000 ถึง 11,700 ปีก่อนแม้ว่าตัวอย่างดินอาจจะมีอายุย้อนไปถึง 25,000 ปีแต่ในตัวอย่างเหล่านั้นไม่พบร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์ที่ควรจะพบหากมีการสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่จริงๆในที่สุดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ปี 2024 วารสารดังกล่าวได้ประกาศถอนบทความนี้โดยระบุว่าพบข้อผิดพลาดสำคัญในการศึกษานั่นคือการนำตัวอย่างดินที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับโบราณวัตถุหรือร่องรอยใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใช้ในการหาอายุทำให้ข้อสรุปที่ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นพีระมิดโบราณที่สร้างขึ้นเมื่อ 9,000 ปีหรือมากกว่านั้นไม่ถูกต้องแม้ว่าดร. แดนนี่ฮิวแมนและคณะจะไม่เห็นด้วยกับการถอนบทความและได้โพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมที่พวกเขาเชื่อว่าสนับสนุนความถูกต้องของงานวิจัยแต่ทางวารสารยืนยันว่าการถอนบทความเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษามาตรฐานทางวิชาการ 5. บทเรียนของระบบการตรวจสอบกรณีของกุนุงปาดังได้สะท้อนให้เห็นความท้าทายในการตีความหลักฐานทางโบราณคดีโดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีการวิเคราะห์มีความก้าวหน้าดร. ฟรินดิบเบิลจากมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟแสดงความประหลาดใจที่บทความนี้ผ่านการตีพิมพ์ในรูปแบบดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่องในกระบวนการตรวจสอบทางวิชาการและเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ยังนำไปสู่การตั้งคำถามต่อระบบการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญหรือ peer review ของวารสารวิชาการชั้นนำระดับโลกการที่บทความที่มีข้อผิดพลาดสำคัญสามารถผ่านการตรวจสอบและได้รับการตีพิมพ์ได้ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าระบบการตรวจสอบในปัจจุบันมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่โดยเฉพาะในกรณีที่งานวิจัยนั้นต้องอาศัยความเชี่ยวชาญจากหลายสาขานอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องแรงกดดันทางการเมืองและความภาคภูมิใจของชาติที่อาจส่งผลต่อการศึกษาทางโบราณคดีนักวิชาการบางท่านตั้งข้อสังเกตว่าผู้เขียนบทความบางคนมีความเชื่อมโยงกับผู้นำทางการเมืองของอินโดนีเซียและมีการเชื่อมโยงทฤษฎีที่ว่าเกาะแอตแลนติสอาจตั้งอยู่ในอินโดนีเซียซึ่งอาจส่งผลต่อการตีความข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดนั้นเหตุการณ์นี้ได้เน้นย้ำความสำคัญของการรักษาสมดุลระหว่างจินตนาการกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แม้ว่าการตั้งสมมติฐานที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆจะเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาความรู้แต่ว่าการสรุปผลต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานที่ชัดเจนและผ่านการตรวจสอบอย่างรอบคอบ 6. เดินหน้าสำรวจอย่างรัดกุมแม้ว่าทฤษฎีเรื่องพีระมิดโบราณที่กุนุงปาดังจะถูกหักล้างแต่ว่าสถานที่แห่งนี้ก็ยังคงมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวรรณคดีที่ควรค่าแก่การศึกษาต่อไปดร. ลุตฟี่ ยอนดรีนักวรรณคดีชาวอินโดนีเซียที่เคยขุดค้นที่กุนุงปาดังมาก่อนเขาแสดงความประหลาดใจที่ไม่ได้รับการปรึกษาในการศึกษาครั้งนี้สะท้อนให้เห็นความสำคัญของการร่วมมือกันระหว่างนักวิชาการท้องถิ่นและนักวิจัยจากสาขาอื่นๆเทคโนโลยีสมัยใหม่ยังคงมีบทบาทสำคัญในการศึกษาโบราณคดี
แต่สิ่งสำคัญคือการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและการตีความผลการศึกษาอย่างระมัดระวังโดยคำนึงถึงบริบททางประวัติศาสตร์และหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกรณีของกูนุงปาดังยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับวงการวิชาการในการพัฒนาระบบการตรวจสอบงานวิจัยให้รัดกุมมากขึ้นโดยเฉพาะในยุคที่งานวิจัยมีความซับซ้อนและต้องอาศัยความเชี่ยวชาญจากหลายสาขาการสร้างเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญที่หลากหลายและการพัฒนาระบบการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพจะช่วยยกระดับมาตรฐานงานวิจัยทางโบราณคดีให้น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของกูนุงปาดังเตือนใจให้เราตระหนักว่าการค้นหาความจริงทางประวัติศาสตร์นั้นต้องอาศัยทั้งความกล้าที่จะตั้งคำถามแต่ก็ต้องมีความรอบคอบในการหาคำตอบการค้นพบครั้งใหม่ๆอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอดีตแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ต้องตั้งอยู่บนรากฐานของหลักฐานที่แข็งแกร่งและการวิเคราะห์ที่รอบด้านนั่นเองครับ